สวัสดีครับพี่หมอพบกันนานๆพบกันทีพบกันทีนะไม่ได้ไปไหนไกลต้องบอกว่าอะไรอ่ะพี่หมออยู่ในวงการมินิมานานมากครับใช่ไหมฮะผมขออนุญาตให้พี่แนะนำตัวนิดนึงครับผมนายแพทย์อนุรักษ์โพธิทัศน์นะครับครับก็เป็นสูตินรีแพทย์ก็ไม่ค่อยเข้ากับรถยนต์เท่าไหร่ก็เข้านะมีหม้อน้ำมีแคมพอใช้งานได้อยู่ใหญ่เลยนะฮะก็ในที่สุดเราก็หลังจากที่เราเป็นพี่น้องกันตั้งแต่สมัยโรงเรียนใช่ไหมฮะแล้วก็ได้มาเป็นพี่น้องในชมรมเพราะผมก็ใช้มินิใช่ไหมฮะก็มาเป็นรุ่นหลังของพี่นะฮะเราก็เจอกันโดยบังเอิญในถนนในถนนทางจำได้ว่าเห็นรถเอสติดสาธิตจุฬาก็ต้องทักทายกันหน่อยทักทายกันแบบโบกมือกลางถนนที่เลยนะบีบแต่เรียกจอดเลยอ่ะเรียกจอดเลยก็เลยกลายเป็นน้องกันเป็นตั้งแต่สมัยนู้นใช่ใช่ใช่ไม่ได้เจอกันนานก็ต้องขอเชิญพี่เข้ามาในรายการนะฮะมินิเครซี่ทีวีไทยแลนด์นะฮะในช่วงรายการของมินิฮิวแมนทอล์กซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงเกี่ยวกับคนมินินะฮะเกี่ยวกับคนมินิจะพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้เล่าสู่กันฟังอะไรประมาณอย่างนี้ของพี่หมอนี่ตอนนั้นเป็นประธานชมรมอดีตประธานชมรมอดีตครับก็ต้องย้อนกลับไปไกลเลยผมเป็นจะเรียกว่ายุคที่3ยุคที่3นะฮะยุคแรกๆนี่จะเป็นเขาใช้คำว่าเป็นมินิคูเปอร์คลับซึ่งตอนนั้นจริงๆเนี่ยมินิคูเปอร์คลับใช่ครับก็มีอยู่7-8 คันเองนี่ว่ายังไม่เรียกชมรมดีกว่าครับนี่ก็เป็นการรวมกลุ่มกันนะครับก็มีรวมกลุ่มการขับรถกันใกล้ๆที่ผมเคยได้ยินนะครับเคยเห็นภาพคือไปพระราชวังสนามจันทร์อะไรอย่างเงี้ยก็จอดรถถ่ายรูปกันก็ต้องมีตั้งแต่ประธานคนแรกเลยก็คุณวัฒนชัยพี่วัฒนชัยนะฮะผมเคยได้ยินอยู่ครับแล้วก็มีพี่สมชายที่เป็นร้านยาอยู่ที่ใช่ครับแล้วก็พี่สมชายกับเฮียธงเฮียธงเป็นเจ้าของอู่ทำสีอู่ทำสีก็อยู่แถวพระราม3แล้วเขาเป็นเกลอกันอยู่ในทีมนั้นแล้วก็มีพี่ตุ๊มี3-4 ท่านผมจำชื่อจริงนามสกุลจริงท่านไม่ได้เรียกแต่ชื่อเล่นกันตอนนั้นยังไม่ได้เป็นชมรมแต่ว่าเป็นโรงอันนั้นพี่มาทันยังไม่ทันอย่างตอนนั้นคือก็ไม่เรียกว่าชมรมดีกว่าเรียกว่ากลุ่มดีกว่าแต่ว่าก็มีกลุ่มหลักๆอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็พอยุคที่2ก็เริ่มมีการรวมกลุ่มกันชัดเจนขึ้นนะครับก็มี3ประสานตอนนั้นก็จำได้ว่ามีคุณทัชชัยผมเคยเจอแล้วก็ซีเปิร์กเราของเรากับคุณประกรณ์พี่ประกรณ์ของเรานี่เองนะครับแล้วก็คุณเจี๊ยบอีกคนนึงชื่อจริงถ้าไม่ได้ในบันทึกมีใช่ไหมตอนนั้นสื่อคุณเจี๊ยบจะเป็นประธานนะครับแล้วก็คุณประกรณ์กับคุณทัชชัยก็เป็นผู้ประสานงานผมเข้ามายุคตรงเนี้ยก็มารู้จัก3 ท่านกันแล้วก็ถูกอัธยาศัยกันคุณเจี๊ยบมันบอกไหนๆผมไม่ทันไม่มีเวลาพี่หมอผมขอไปทำมาหากินพี่หมอเป็นแทนแล้วกันผมบอกเฮ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นๆผมก็เลยไปกลับเรียนพี่วัฒนชัยก่อนไปปรึกษาพี่วัฒนชัยพี่สมชัยก็เรียนเชิญพี่วัฒนชัยกลับมาเป็นประธานสักพักพี่วัฒนชัยก็บอกว่างั้นหมอเป็นต่อเลยละกันผมก็เลยจำใจไม่ใช่จำใจหรอกใจตอนนั้นใจรักอยู่แล้วก็เหมือนเอสปัจจุบันเนี่ยใจรักแล้วบ้าหน่อยก็เลยเราจะทำงานซึ่งสมัยนั้นก็ต้องบอกว่ามันไม่ง่ายเหมือนสมัยนี้ตอนมันไม่มีมีเดียที่ติดต่อกันเลยพี่ยังนั่งพิมพ์จดหมายเองด้วยพิมพ์ดีดนะพิมพ์ดีดนะพิมพ์ดีดโรเนียลเขียนจดหมายจ่าหน้าซองไปสนีย์จ่าหน้าซองช่างเป็นกิโลโอ้เพราะเราติดต่อได้เป็น100 คนนะฮะเพื่อติดต่อด้วยทางจดหมายที่นี่เป็น100 คนนะตอนนั้นสมาชิกที่เรารีครูทได้นี่พี่มา200 กว่าคนนะแต่ว่ามาร่วมกิจกรรมก็ไม่น้อยมาทีนึงก็60-70 คนก็ถือว่าเยอะนะเยอะครับแต่ว่าเหนื่อยหน่อยใช้เวลาหน่อยเพราะฉะนั้นตอนนั้นคอมพิวเตอร์ก็ไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอเรื่องด่วนหมายความว่าต้องไม่มีเรื่องด่วนคือต้องเตรียมการกันล่วงหน้าเป็นเดือนว่ากันเถอะใช้โทรศัพท์อย่างเดียวใช้โทรศัพท์แล้วก็จะใช้วิธีโทรศัพท์บ้านโทรไปรบกวนกับเจ้าของอู่ทั้งหลายนะครับว่าเจ้าของอู่ทั้งหลายเนี่ยท่านมีเหมือนกับเป็นลูกค้าของอู่แต่ละท่านอยู่แล้วช่วยประสานงานอีกทีนึงอย่างที่บ่อยๆก็เนี่ยเฮียธงเฮียสมชายคุณประเสริฐพี่ประเสริฐอยู่แถวห้วยขวางครับแล้วก็พี่ตุ๊อยู่นนทบุรีตอนนี้ท่านเลิกไปแล้วแล้วก็มีพี่สมโพธิที่อยู่ซอยไทยปานัทแล้วก็ปีฝั่งทนอีกท่านจำไม่ได้พี่ยักษ์พี่ยักษ์โอเคสีย่านเนี่ยอาศัยผู้ใหญ่ท่านพวกนี้นะครับเป็นการช่วยกระจายข่าวลืมไม่ได้เลยก็มินิเราที่หลังวัดโสมร้าน
สหแสงไทย สหแสงไทย ลืมไม่ ใช่ ได้ ใช่ ลืมไปนี่เสีย อ๋อสมัยนั้นพี่เขาก็ช่วยตลอดเวลาเขายินดีช่วยมากแล้วเขาเป็นคนที่มีอะไหล่มินิเป็นที่พึ่งของพวกเรามาตลอดแล้วจะถามว่าอะไหล่หายากบางจังหวะที่ขาดนะฮะแต่เฮเว่นสันอันนี้ซีปึกผมทั้งสองท่านเพราะว่าเรารบกวนท่านบ่อยนะฮะซึ่งสมัยนั้นเนี่ยที่ผมเข้ามาจริงๆอีกอันหนึ่งก็คือสมัยที่ตัวเนี้ยเข้ามาคือเป็นโรเวอร์รุ่นแรกฮะนะฮะสมัยก่อนนี่เป็นออสตินใช่ไหมฮะแล้วเป็นมอริสเป็นออสตินเป็นบริติชเลแลนด์แล้วก็เงียบไปพักหนึ่งตัวนี้มันเกิดใหม่เป็นโรเวอร์พี่เข้ามายุคนั้นพอดีก็เลยได้คนที่ช่วยหลักอยู่2คนก็คือสหแสงไทยอีกอันนึงคือไทยอัลติเมทค่ะเพราะนี่คือจากไทยอัลติเมทค่ะแล้วก็พอดีมิสเตอร์แมคโดนัลล์โอเคก็ผมก็เข้ามาพอเข้ามาปั๊บมันก็มีไอเดียว่าทำยังไงจะมีกิจกรรมที่จะดึงพวกเรานี่มาร่วมกิจกรรมกันเพราะว่าทุกคนที่เข้ามาในสมัยนั้นเนี่ยก็พูดเสียงเดียวกันว่ามินิมันเข้ามาเพราะอะไรมันเข้ามาเพราะความน่ารักใช่ไหมเข้ามาจอดกันเยอะๆ30-40 คันนี่มันภาพมันน่ารักมากอ่ะอย่างที่เดี๋ยวพี่คงจะให้เอสก็คือเป็นภาพเก่าๆในสมัยรวมกลุ่มกันนะใช่ฮะรวมกลุ่มกันแล้วมีแอคทิวิตี้หลักๆตอนนั้นที่เป็นตัวเขาเรียกอะไรนะตัวนำใช่ไหมตัวนำก็คือไอ้มินิแฟมิลี่แรลลี่ซึ่งจะจัดกับนิตยสารกลางปีในงานมอเตอร์โชว์ประมาณต้นเดือนเมษาได้จัดทุกปียังจัดอยู่ทุกวันนี้ก็ยังจัดอยู่เกือบ20 ปีแล้วมั้ง30แล้วมั้งฮะเกือบ30แล้วพี่จำไม่ได้แล้วเยอะมากเพราะตอนที่พี่มามันเป็นนักแข่งใหม่ๆตอนนั้นก็มาร่วมงานด้วยนะก็สนุกสนานแล้วก็ร่วมงานอยู่สัก2-3 ครั้งก็ขยับตัวมาเป็นผู้ประสานงานเพราะว่ากลางปีเขาจะเป็นคนจัดให้เราเพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่ไปร่วมงานเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือตามพวกเราเชิญพวกเรามาให้เยอะที่สุดเพราะว่ามันไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะนี่กลางปีเขาแฟร์กับเรามากตลอดนะใช่ผมร่วมงานประจำใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เราก็ตอบแทนเขาด้วยการที่เข้ามาร่วมงานแล้วก็นั่นคือหลักสมัยนั้นจัดสวนน้ำพรเนาะใช่ครับสวนน้ำพรเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาก่อนแข่งเนี่ยก็จะจอดเรียงรายรอบบอร์ดสารนับอันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่พี่เข้ามาแล้วพอเข้ามาก็ชักมันก็เลยจัดแอคทิวิตี้อะไรขึ้นพอดีอย่างที่คุยเมื่อกี้ก็คือไทยอัลติเมทคาร์เขาซัพพอร์ตเขามีฟันดิ้งมาให้บอกชมรมมาไปเลยเขาให้มา100,000อ่ะสมัยก่อน100,000นี่เท่ากับ300,000เดี๋ยวนี้เยอะมากนะพี่บอกถ้าอย่างนั้นนะอยู่ให้ฟันดิ้งมา100,000อ่ะเอาให้สนุกหน่อยได้พอดีตอนนั้นสมัยเริ่มต้นอันนี้นอกเรื่องนิดนึงสมัยพีราเซอร์กิตเริ่มต้นอ่ะเพิ่นพี่เป็นหมอสนามของพีราเซอร์กิตคนแรกเลยคนแรกเลยเพราะฉะนั้นไอ้สนามพีราเซอร์กิตไอ้เรสคิวใครมีอะไรขึ้นมาเราก็วิ่งไปดูสนามเรสคิวทั้งหมดแนวรถพยาบาลจอดห้องพยาบาลอะไรเนี่ยพี่เป็นคนทำไว้ทั้งหมดศูนย์ตีนะใช่เกี่ยวด้วยนะบ้านเข้าสนามเพราะฉะนั้นตรงนั้นคือจุดที่มินิคันเล็กๆเนี่ยได้มีโอกาสครั้งแรกที่ไปวิ่งกันในสนามพีราเซอร์กิตถ้าไทยกับว่าครั้งแรกถ้าไปเป็นขบวนเป็นกลุ่มใหญ่ๆเป็นทั้งชมรมเลยนะก็ได้ต้องไปหาพี่มานัทหอมสุวรรณใช่ซึ่งใช่เพราะฉะนั้นนี่หมายความว่าเข้าไปเป็นขบวนเข้าไปขับพาเลทกันเราเข้าไปตอนนั้นเนี่ยพี่ว่ามีมา40 คันอะแล้ววิ่งคือวิ่งโชว์เอามันไม่ได้วิ่งแข่งวิ่งสวยงามวิ่งเพราะว่าพีรามันมีกติกาว่าจะต้องมีโรบาร์กับโรเอสอย่างนี้แต่ทุกคันไม่มีใครมีหรอกใช่นะฮะต้องมีโรบาร์มีอะไรเขาเรียกว่าวิ่งโชว์ก็สนุกสนานมากก็เฮฮาแล้วตอนเย็นก็มาพักโรงแรมเดียวกันหมดฟรีหมดนะโอ้โหแจ๋วเลยหมดปาร์ตี้ก็ฟรีหมดแล้วเช้าก็แล้วแต่ตัวใครก็เฮฮากับกรุงเทพกันเองโอเคงานนั้นก็คือทาวน์ติเมทคาร์ซัพพอร์ตมาบอกไม่เก็บเงินเลยนะไม่เก็บเงินคนนั้นเลยแล้วมีของขวัญแจกในงานอีกสนุกสนานมากโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอย้อนไปที่ชื่อชมรมผมยังติดใจอยู่เพราะตอนนั้นเราพี่บอกว่าใช้คำว่ามินิคูเปอร์ครับมินิคูเปอร์ขับหรือว่ามินิคูเปอร์เฉยๆฮะมินิคูเปอร์ขับจำไม่ได้ละเอียดประมาณนี้มันไม่มีการบันทึกทีนี้ก็ตอนหลังก็มาเปลี่ยนเป็นมินิขับหลังจากที่พี่ไปเรียนท่านผู้ใหญ่ก่อนนะคือทุกอย่างที่พี่ทำคือปรึกษาผู้ใหญ่หมดก็เลยใช้คำว่าชมรมมินิประเทศไทยชมรมมินิประเทศไทยมินิขับไทยแลนด์ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็มินิขับไทยแลนด์ตอนแรกมีวงเล็บตรงไทยแลนด์ก็มีคุณประกรณ์แล้วใครทักท้วงว่าเราไม่เป็นสาขาคำว่าไทยแลนด์แปลว่าสาขาใช่ไหมเพราะว่าคำว่าวงเล็บมีวงเล็บแปลว่าแยกนั้นก็ไม่ใช่ก็มินิขับไทยแลนด์ตรงไปตรงมาแล้วเป็นยังไงไปฮะเห็นผมเข้ามาต่อจากพี่เนี่ยหลังนั้น
นานอยู่เหมือนกัน มันมีหายไปพักหนึ่ง ใช่ ชมรมหายไปพักหนึ่ง คือตอนหลังบอกตรงว่าพอแก่ขึ้น คนไข้เยอะขึ้น เราก็มีครอบครัวกันไปใช่ไหมฮะ งานทำงานไม่ไหวคือปลีกเวลาไม่ไหว แล้วก็พอดีพี่ขึ้นไปบริหารโรงพยาบาลด้วยก็เลยจำเป็นจะต้องขอถอนตัวใช่ขอถอนตัวจากที่คนจะเป็นผู้ประสานงานครับมันก็พอดีกับช่วงนั้นจะมีเรื่องของอินเทอร์เน็ตอะไรเข้ามาเริ่มมีเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยง่ายแล้วมีคนติดต่อมันก็จะแบงค์ไปช่วงหนึ่งก็มีคุณประกรณ์นี่แหละน้าประกรณ์เรานี่แหละคู่ซีนับลูฟ็อกนี่แหละแกใช้ชื่อลูฟ็อกแกก็ไม่ยอมเป็นประธานแกบอกไม่ได้หรอกบารมีแกไม่ถึงก็บอกจ้างเอาไปเป็นไรก็เลยบอกว่างั้นคุณประกรณ์ก็เป็นผู้ประสานงานไปมาคุณประกรณ์ก็เลยมาสนิทกับเอสมากจนกระทั่งกลายเป็นว่า3คนเรากลายเป็น3เกลอก็เลยยกให้เอสเป็นต่อต้องขอบคุณที่แบกภาระโยนมาให้ผมชอบมากเลยตอนนั้นก็เลยเปลี่ยนผมก็เลยขออนุญาตพี่มาเปลี่ยนชื่อใช่ไหมไปเป็นมินิแฟมิลี่คลับไทยแลนด์เพราะตอนนั้นมันมีเรื่องของการจะไปเข้าเว็บไซต์ก็พี่คิดว่าคงหมดยุคพี่ละเพราะจะทำอะไรต่อนี่คือความเห็นของสมาชิกเรื่องแฮปปี้ทำยังไงก็ไปเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรเป็นตายตัวแต่ว่าความคงอยู่ของชมรมมันก็เหมือนเดิมชื่อก็คงไม่สาระเท่าไหร่ใช่ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับช่วงอดีตจนถึงแทบจะเรียกว่าปัจจุบันใช่ไหมของชมรมมาจากพี่พอสมควรแล้วทีนี้ผมอยากรู้เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของพี่เล็กๆคร่าวๆเอามินิตัวนี้ก่อนตัวมินิตัวนี้นี่เป็นรุ่นไหนครับที่พี่ใช้อยู่ตอนนี้ปัจจุบันนี้เริ่มต้นจริงๆที่พี่เคยคุยตอนต้นพี่มี GT เก่าอยู่คันแล้วก็หายไปครับแมน GT ใช่คันนี้ซื้อตอนพี่ไปทำงานที่โรงพยาบาลที่พี่ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยเผอิญมาหนึ่งคนไข้เป็นเซลล์เป็นคันที่เท่าไหร่ครับคันนี้ที่เคยมีครอบครองคันนี้ครอบครองคันที่2คันที่2จริงๆคันที่2พี่มีทั้งหมด7คันมีทั้งหมดแต่ไม่ได้ครอบครอง7คันแล้วก็ตอนนี้ขายให้คนอื่นไปแล้วเพราะว่าดูแลไม่ไหวก็เหลือคันนี้น่าจะเป็น850เป็นแวนพี่มีรถแข่งมินิเป็นรถแข่งอย่างเดียวเลยนะคล้ายๆเจ้ามินิซ่าอย่างนี้น้อยกว่านี้อีกเพราะใช้งานปัจจุบันไม่ได้ก็ใช้ควอเตอร์ไมล์ตอนนั้นแต่คันนี้เป็นคันที่เป็นป้ายแดงซื้อจากไทยอัลติเมทคาร์แล้วก็ไปทำรถแข่งไม่ทำคันนี้ไม่เคยทำรถแข่งคันนี้ไม่เคยทำรถแข่งคันนี้ภรรยาซื้อให้โอ้โหภรรยาน่ารักอ่ะถ้าผมมีภรรยาแต่งงานเมื่อไหร่ต้องหาอย่างนี้คนหนึ่งแน่ๆเลยคันนี้เป็นรถไทยอัลติเมทคาร์เป็นโรเวอร์สไปร์สไปร์คือรุ่นที่โลที่สุดแต่พี่เลือกอันนี้เพราะว่าพอออกจากอู่มาเป็นสไปร์เราก็ทำต่อกลายเป็นคูเปอร์คือเรารู้นิสัยตัวเราเองว่าเราซื้อแพงสุดก็มีประโยชน์เพราะเราก็ทำอยู่ดีใช่ครับเพราะว่าหลังล้อเนี่ยมันมาเป็นล้อเหล็กอันนี้ก็ล้อแม็กเป็นล้อแม็กไทติเมทคาร์มินิสปอร์ตแท้ๆมินิสปอร์ตอันนี้สั่งตรงจากอังกฤษหมดเลยในเครื่องเนี่ยพี่ล้วงไส้ไม่รู้กี่ร้อยรอบแล้วปัจจุบันชุดข้างในเครื่องเนี่ยช่วงล่างทั้งหมดเนี่ยคือตัวแข่งนะแต่ว่าฝาสูบเป็นฝาสูบสเตจ2ก็คือวิ่งถนนได้สบายๆเปิดแอร์เย็นๆทั้งชุดนี้เป็นติดแอร์ได้เย็นแล้วก็เฟืองท้ายอาจจะจัดนิดนึงเพราะพี่วิ่งระยะสั้นทั้งหมดเนี่ยพี่ซื้อจากมินิสปอร์ตเพราะว่าตอนนั้นไปอังกฤษบ่อยก็เลย2 คนกับภรรยาโอเคได้ทั้งนั้นก็ขอบคุณพี่นะฮะพี่หมออนุรักษ์นะครับที่เข้ามาร่วมรายการครั้งนี้นะฮะแล้วก็ครั้งหน้ามีโอกาสได้เจอกันอีกแน่นอนเราก็เจอกันนอกรอบอยู่ประจำนอกรอบด้วยแล้วก็ในรายการก็คงต้องเชิญอีกแน่นอนครับยินดีมากขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับก็ยังสวยอยู่ปิ๊งสนิทคันนี้ทำสีเมื่อ2 ปีก่อนทีเดียวเพราะว่าสีเดิมมัน17 ปีแล้วมันเฟดมันเริ่ม